บายดีทุกท่านเนาะ สบายดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้อยู่ที่นครราชสีมาฝนตกเก็บบรรยากาศการสัญจรมือฝนตกให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมออกจากสนามบินสกลปัตตานีไปเบิ่งฟ้านี่ทรงสิตกโดนอยู่เลยฟ้ามันตกแบบนี้เป็นฝนลิ้นฝนดินลิ้นย้ำฝนย้ำฝนและตัวฝนตกแต่งภายในเลยโอ้ต้นหลายฝนตกในไผ่ก็เจ้าการใช้รถใหญ่ครับบรรยากาศการสัญจรอยู่ที่ถนนสุพรรณวงศ์เนาะในเมื่อนี้วันที่28เดือน5 2025
110เนาะพอดีซ้ำ62อ่ะพอดี22 โซโอ้โคตรเป็นเหตุเขาซื้ออยู่นะเขาซื้ออยู่นั่นท่าน10,000ซูเปอร์ตัวนี้ปวดเอาอยู่ตัวนี้12ก็คือเดียวเนาะเบิ่งบรรยากาศการสัญจรทุกคนเอ้ยมื้อฝนตกอัปเดตมื้อนี้เดี๋ยวมื้อแลงเราจะไปถ่ายใส่ได้เดี๋ยว รอติดตามเบิ่งเนาะว่าเราจะไปถ่ายใส่นะงานมันเยอะหลายแล้วทั้งร่มหมดเบิ่งทั้งร่มประมาณนี้เบิ่งถึง